นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะฮะการ reaction ซีรีส์เรื่อง Only Friends นะครับ EP ที่ 11นะฮะกับ2 ตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ EP นี้น่าจะเป็นการ landing แล้วแหละเป็นการว่าค่อยๆเกริ่นว่าทั้ง3คู่4คู่เนี่ยเขาจะแลนดิ้งกันยังไงนะครับผมแลนดิ้งนี่คือการเครื่องบินลงอะนะเพราะว่าเครื่องมันโลดโผนมาสักพักนึงแล้วตอนนี้มันถึงเตรียมจุดที่มันจะแลนลงแล้วที่เครื่องมันจะลงแล้วแต่เครื่องมันจะแลนลงเนี่ยมันต้องแบบว่า EP นี้มันต้องมีอะไรสักนิดนึงแหละก่อนมันจะแลนลงมันต้องไม่สมูทมันต้องมีความคุกขระอะไรนิดนึงต้องรอดูว่า EP นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับทุกคู่นะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่บทสรุปใน EP ถัดไปคือ EP จบนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันต่อ EP ที่11ละกันกับ Only Friends ครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผมกับ Only Friends EP ที่11ครับไปเลยโกหกไม่ปิดบังไม่นอกใจเราคุยอยู่กับโบอิงอ่ะเห็นบอกว่าจะไม่เล่นเมคบอร์ดกันท็อปไม่น่ามีปัญหาดูสิวันนี้โบอิงมันจะมาไม้ไหนกูคิดถึงมึงมาเหมือนกันด้วยของคุณที่มึงไม่เคยทิ้งกูฉันว่าคู่นี้สงสัยมีทรงได้เป็นแฟนกันก่อนมึงหลอกกูหมดเลยใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมึงแค่อยากได้เงินจากพ่อกูอะไอ้ที่มันรับเงินน่ะเพราะพ่อบังคับมันเองแซนกูขอโทษมันไม่มีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ากับมึงแล้วตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูโคตรมีความสุขเลยแซน move on move in คนหนึ่งต้องปล่อยแต่คนหนึ่งกำลังจะมูฟย้ายเข้าเป็นไงพอไหวปะใช้ได้นะพี่คล้ายๆที่ไอ้ปั๊กมันเคยทำเลยอ่ะมึงจะเปรียบเทียบเพื่อ กูทำได้ไม่ดีเท่ามันหรอกเอาหน้าพี่ผมแค่ล้อเล่นนะแล้วยังไงเนี่ยไม่คิดถึงมันบ้างเหรอคิดถึงดิกูคิดถึงมันมากแต่กูก็อยากให้มันเข้าใจอะว่าความกลัวของกูมันมีอยู่จริงอะคือคนที่มันไม่เคยได้อะไรดีๆเลยในชีวิตอะมีคนมาเอาเงินกูบ้าง
เอาตัวกูบ้าง แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมีคนมารักมาแคร์กู บอกว่ารักกูในแบบที่กูเป็นน่ะ กูมีสิทธิ์ต้องกลัวปะวะ กูก็ต้องปกป้องหัวใจตัวเองก่อนปะวะ ผมเข้าใจนะ แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันก็ต้องเสี่ยงว่ะพี่ อืมฮึ บางทีอาจจะถูกรางวัลที่ 1ก็ได้นะ อืมฮึ รางวัลที่ 1เลยเหรอ กูว่าบางทีกูลุ้นรางวัลที่ 1อ่ะ กูอาจจะได้เร็วกว่าแฟนดีๆก็ได้ปะวะ มา ใส่เหล้าเยอะขนาดเนี้ยจิบแรกก็เมาแล้วมั้ง ถ้าเมาแล้วจะมีคนดูแลไหมล่ะ อยากให้ดูแลไหมล่ะ ไปเจอน้องในงานมาคือตัวสูงมาก ได้ครับแม่ เดี๋ยวมิวไปช่วยจัดร้านก่อนวันเปิด1 วันนะ ได้ครับมีอะไรก็โทรมานะครับ เจอกันครับ ฮัลโหลมิวอยู่ไหนอะ มหาลัยอ่ะ เลิกเรียนแล้วใช่ไหมหาอะไรกินกันเปล่า ไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อต้นไม้กับเชื่อม มีอะไรปะ หรอ ถ้างั้นเราขอไปด้วยได้ไหม ไม่เป็นไรดีกว่าเราอยากใช้เวลากับเพื่อนบ้าง แค่นี้นะ เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลย คนแบบเนี้ย รอเชื่อมเหรอหรือว่ารอโบอิ้งอะนี่ ถามจริงนะทำอะไรอยู่อะจะแก้แค้นเราเหรอ ถามจริง โดยการไปเอามันเนี่ยนะ นี่พูดอะไรอ่ะ รู้ตัวปะ หรือว่ามันไม่จริงอะให้มันมาหาที่ห้อง ชวนกันไปเล่นเวกบอร์ด แล้วนี่อะไรอะยังมาโกหกเราไปเที่ยวมันอีกอะเอาเลยมิว ถ้าคิดว่าทำแล้วสะใจอะก็ทำไป แต่เราบอกก่อนนะว่าเราก็มีลิมิตอะรู้ว่าที่ผ่านมาเราผิดอะแต่เราพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะว่ามิวบอกจะให้โอกาส แต่แบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ ถูกต้อง ถ้าคิดว่าให้อภัยกันไม่ได้นะจะแยกกันไปเลย ถูก ให้มันจบ ถูก ทำแบบนั้นนะเราเจ็บกว่ามิวไปนอนกับโบอิ้งนะ แต่ไม่ได้เลย คนแบบมิวเนี่ย โอเคไหมนิก เครียดเหรอ เปล่าพี่ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะ ครับ
อืมนิกรู้ไหมว่าพี่ยังไม่เคยมีแฟนเด็กกว่าเลยนะ ถ้านิกอยากให้พี่ทำยังไง อยากให้เป็นยังไง นิกบอกพี่ได้เลยนะ พี่อยากเป็นแฟนผมเหรอ อืม ได้ไหมอะนิกชอบพี่หรือเปล่า จริงๆผมก็ชอบพี่นะ แต่ว่า ผมยังคงไม่พอเป็นแฟนใครอ่ะ อืม อืม ก็คือพี่กดดันเราเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่พี่ จริงๆอ่ะผมอ่ะ ยังไม่ลืมคนนั้นเลยอะ ช่างมันเลยพี่ ผมว่าเราโฟกัสเรื่องงานดีกว่า ความรักมันแบบความดีแต่มันเปลี่ยนกันไม่ได้อะเนาะจริง ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ้า อุ้ยเล่นี่ พอดีเลยขึ้นไปร้องเพลงเลย วันนั้นที่ร้องเพลงนะอีพวกนี้ชอบมากแขกชอบมากขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่เป็นไรดีกว่าครับแม่ พอดีผมมาตามหาไอ้แซนมันอะ แซนเนาะมันมาแล้วมันไปแล้ว เอ้าทำไมไม่โทรหามันน่ะ ผมโทรหามันแล้วครับแม่ มันปิดโทรศัพท์อะแล้วก็ที่ห้องกับที่ร้านก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาหาแม่ครับ เป็นไรอ่ะอ๋อทะเลาะกันเหรอ นิดหน่อยครับแม่ ผมไปด่ามันแล้วก็คงเผลอพูดแรงกับมันไปหน่อยอะมันก็เลยน่าจะโกรธผม ผมคิดว่ามันคงไม่อยากเจอผมแล้วมั้งครับ กูจะไม่ถามหรอกนะว่าทะเลาะอะไรกันมา แต่จะบอกให้รู้เลยว่า ไอ้แซนเนี่ยนะ มันเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่นมาก วุ่นวายกับชีวิตเขามาก กูเป็นแม่บางทีกูยังรำคาญเลยค่ะ ทั้งให้กูเลิกกินเหล้าลากกูไปโรงพยาบาล ล่าสุด ให้กูเลิกทำงานกลางคืนไปเลย และจะเลี้ยงกูเอง ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าจะใช้ชีวิตได้ยังไง ทั้งเรียนทั้งทำงานเนี่ย จริง ๆ มันก็ทำแบบนั้นกับผมเหมือนกันครับ งั้นก็แสดงว่ามันแคร์มึงมาก ถ้าคิดว่าตัวเองผิดเนี่ยนะ ก็ไปง้อมันเถอะ กูเชียร์มึงนะ กูอยากให้ลูกมีแฟนรวย กูจะได้เกาะ ๆ ชอบ ฉันชอบตรงนี้เลย และนี่รู้ไหมว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้เลยอะครับ มึงคงไปหาที่เหงานั่งกินเหล้าคนเดียวมั้ง อ้าว น้องแซนทำไมวันนี้มาคนเดียวอ่ะ พอดีเพื่อนผมไม่ว่างครับ อืม แล้วนี่ดื่มเหล้าด้วย ยังหนุ่มยังแน่นน่ะ รักษาสุขภาพบ้างนะ พี่ไปก่อนนะ แซน กูขอโทษ ขอโทษ ขอโทษไม่มีมึงช่วยได้หรอแซนกูให้หนักครับผม
สัตว์หยุดเขี่ยดิ ถ้ามึงอยากได้เงินจากพ่อกูคืนอ่ะกูเอามาคืนให้ก็ได้นะเว้ย เอาจริงว่ามึงตอนแรกที่พ่อมึงมาเสนอเงินให้กูอะกูลังเลนะเว้ยแต่พอกูได้ใช้เวลากับมึงอะมันทำให้กูคิดขึ้นมาได้ว่ากูไม่ได้เป็นห่วงใครแบบนี้มานานแล้วอะกูไม่อยากให้มึงกินเหล้าเยอะกูอยากให้มึงไปตรวจสุขภาพทุกปีแล้วกูไม่อยากให้มึงเมาแล้วขับด้วย กูขอบคุณมึงนะ ที่ทนกับความใจร้อนของกูอ่ะ ใครบอกกูทนมึงดูนี่เลยผลงานมึงอะนี่บวมเลย ขอโทษเจ็บปะเนี่ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเวอร์เหมือนบอกว่าแหละ คราวหลังมึงก็ใจเย็นลงหน่อยดิค่อยฟังก่อน สัญญา พูดแล้วนะโอ้ยเจ็บ อย่าเวอร์ดิ ก่อนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ด้วยลูกลดหน่อยลูกนี่หลายมวนแล้วเนี่ยเป็นพวกสูบ มิวเรียกเรามาที่ห้องมีอะไรห ข รือ อ เปล่า แค่มีอะไรคีบในนิ้ว เราแค่อยากคุยเรื่องท็อปอะ ทำไมเหรอท็อปมีปัญหาเรื่องที่เราคุยกันใช่ปะเรากล่าวไว้อยู่แล้วเพราะเขาก็บอกเราว่าให้เลิกยุ่งกับมิว หรอ พูดว่าไงอะ คงหึงอ่ะคุณมิวชอบเรามั้งนานๆได้เห็นท็อปมันหน่อยนี่ก็ดีเหมือนกันนะ มันชอบทำตัวเป็นตัวท็อปคิดว่าจะทำอะไรยังไงกับคนอื่นก็ได้มันของอีมิวเป็นของตายอ่ะสุดท้ายก็ต้องยอมมันอยู่ดี อีโบอิงมึงร้า ก็ไม่ ย นะ เราว่าเรารู้แล้วอะว่าเราจะดีกับคนแบบมันยังไง มิวคิดว่าท็อปมันจะอยู่ที่มิวจริงๆเหรอ ก็ไม่ได้คิดหรอกแค่อยากให้โอกาสอะ ให้โอกาสในคนที่รู้ว่ายังไปไม่รอด ผ่านไป3 เดือน 6 เดือน ฉันจะหลอกมิวให้ทิ้ง 1 ท็อป ปี ท็อปจะได้เสียใจ สุดท้ายมันก็กลับไปเอาคนอื่นอยู่ดี เลือกไว้ใจคนอื่นไม่ดีกว่า ถ้าเราไว้ใจโบอิงได้เหรอ เอาจริงๆนะ เราว่าโบอิงก็ไม่ได้ชอบอะไรเราหรอก แค่อยากแก้แค้นมันใช่ปะมันเจ็บมากเลยดิ จริงๆเราก็พอเข้าใจอ่ะว่ามันเหี้ย ที่ถูกเรียกให้มาเป็นเพื่อนตอนอกหัก แต่สุดท้ายก็ทิ้งแค้นมากเลยใช่ปะแต่มันก็ทำให้เรารู้นะ ว่าท็อปไม่อยากกลับมาหาเราจริงๆอ่ะ เราคิดว่ามิวจะฉลาดกว่านี้นะ ไม่อวยพรนะเพราะคิดว่าไปไม่รอดอยู่ดี แรงได้อีก โบอิงเธอจะไปดูที่ไม่ได้นะ มึงจะมาหาอะตอมหรือมึงจะหาเหยื่อใหม่เนี่ย ก็เขามองกูแค่มองกลับ มึงหึงเหรอ กูไม่ได้หึง แต่เรื่องเก่ามึงยังไม่เคลียร์เลย มึงจะหาเรื่องเพิ่มเหรอ เอาคนอื่นไปทั่วจะเป็นคดีไปหมด เข็ดปะมึงบ่นกูขนาดเนี้ยหึงแล้วแหละ
ไงมัน ใช่ ตั้งแต่กูเปิดโลกให้มันนะ อะตอม มันคงเจอรสนิยมของตัวเองอ่ะพี่ร้านบอกว่าเจอมันที่นี่บ่อยๆเหมือนช่วงนี้มันกำลังเตลิดเฮ้ยทำอะไรของมึงวะคุณเข้าไปตันหน้ามันไงมันพูดความจริงว่ากูไม่ได้บังคับมันเอากับกูมึงทำแบบนั้นไม่ได้มึงคิดว่ามันจะยอมมึงเหรอรูปที่มึงถ่ายมันตอนแก้ผ้าก็มี พูดไปใครจะเชื่อมึงวะคนที่ชอบถ่ายคนอื่นหลังเอากันเสร็จอะประวัติมึงแม่งไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะมึงให้กูทำไงมันจะเล่นงานมึงใช่ปะกูว่าต้องหาอะไรเล่นงานมันก่อน ทำไมมาเป็นเหยื่อล่อเห็นนั่งอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วอะเราอยากคุยด้วย มารอใครหรือเปล่า หรือว่ามาคนเดียว มาคนเดียว เราก็มาคนเดียวเหมือนกัน งั้น ขอคุยด้วยหน่อยนะ ได้ดิ ตอนนี้นะ อะตอมครับ เราว่าเราคุ้นหน้านายว่ะ เหมือน เคยเจอที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีน เหรอ วันนั้นคนเยอะอะเราน่าจะไม่เห็นนาย แต่เราว่าเราจำนายได้นะ วันนั้นนายน่ารักมากเลย ขอบใจนะ มีแฟนยังอ่ะ จีบได้ปะ ทำไมถามเร็วจังอะตอบไม่ทันเลยนะเนี่ย ก็แค่ชอบอ่ะ อยากลุย ไม่ชอบหรอ แล้ว มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ เราเร็วได้มากกว่านี้อีกนะ นิกเอาตัวเข้าแรกเลยนะเธออันนี้ไม่ได้แบบว่าอันนี้เอาตัวเข้าแรกไม่ใช่ได้นะ เชี่ยพี่ตั้มไม่ทำเชี่ยของพี่อ่ะ กูถ่ายรูปมึงตอนกันเหมือนที่มึงบอกพี่มึงไง มึงเที่ยวไปบอกทุกคนไม่ใช่เหรอพวกคนหลอกมึงมาถ่ายอ่ะทั้งที่มึงเป็นคนขอกูเองอ่ะฮะแล้วกูก็จะเอารูปเนี้ยเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลเหมือนที่มึงตั้งแอคเคาท์มาแฉกู ถ้ากูโดน มึงก็โดน เฮ้ยตั้งใจเย็นดิวะนี่พวกมึงสองคนรู้จักกันเหรอโทษทีว่ะน้อง พี่ต้องช่วยเพื่อนพี่ว่ะ แต่สิ่งที่น้องทำมันก็ไม่ถูกอ่ะมันต่อให้เฮียตั้นมันจะเฮี้ยยังไงอ่ะ มันก็ไม่เคยบังคับใครให้เอากับมันนะแค่ตั้นไม่เอากับน้องอ่ะ ไม่เห็นน้องทำขนาดนี้เลยเอาเหมือนอนาคตได้เลยนะ ผมขอโทษจริงๆพี่ตั้นแต่ผมรู้สึกดีพี่จริงๆอ่ะโหผมแค่อยากให้พี่รักผมเหมือนที่ผมรักพี่อ่ะตอมมึงตั้งสติก่อนเว้ยมึงจะรักกูได้ไงกับการเอากูแค่ครั้งเดียวเนี่ยฮะเพราะกูเป็นผู้ชายคนแรกของมึงเหรอ อุ้ยสะเทือน แต่ มา พี่เป็ ทาน ง คน นี้เห ไม่ มือน ผม กัน เป็นเกย์นะเว้ยโอ้ยตอมมันทำได้ที่ไหนล่ะมึงเป็นของมึงอยู่แล้ววันนั้นมึงก็เป็นคนรู้กูเองกูแค่ช่วยมึงรู้ตัวเองด้านพอกันน้องมันคงใหม่มากจริงๆอ่ะพี่เข้าใจน้องนะการรักครั้งเดียวมันเจ็บยังไงอะ
แต่พี่ว่าน้องไม่ได้รักไอ้ตั้นมันหรอก ย้อนคลำกลับไป มันก็แค่เข้ามาในช่วงที่น้องสับสนพอดีอะเดี๋ยวน้องก็ได้เจอคนดีๆอีกเยอะเวลาคนเฮี้ยเลยใช่ดิ เหมือนกูโดนว่าว่ะ ว่าตั้นแบบเหมือนกูโดนว่าหรือเปล่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายองค์หนึ่ง ไม่ชอบแปรงฟัน ใครไม่ชอบแปรงฟันบ้างไหม แล้วรู้ไหมพอเจ้าชายไม่ชอบแปรงฟันเนี่ย เจ้าชายก็เลยฟันผุกลัวกันไหมครับ แซน น้องๆรู้ไหมครับ ว่าทำไมเราถึงต้องแปรงฟัน เพราะว่าถ้าเราไม่แปรงฟันเนี่ยมันจะมีแมลงตัวเล็กๆ มุดเข้าไปในปากของเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปกัดเราอ้อยมันจะเจ็บมากเลยน้องๆกลัวไหมครับ ไม่กลัวกันจริงๆหรอ น้องๆรู้ไหมว่าเวลาที่เราฟันผุเนี่ยมันจะมีแมลงตัวใหญ่ๆเข้าไปในปากของเราครับ แล้วพอมันเข้าไปในปากของเราเนี่ยมันก็จะเข้าไปกัดเราทีนี้กลัวกันหรือยังครับงั้นหลังจากนี้เนี่ยทุกคนจะต้องทำยังไงครับถึงจะไม่ต้องกลัวแมลงเก่งมากไหนทุกคนลองยิงฟันให้ดูหน่อยสิโอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะเขี้ยวเรามีเขี้ยวไหมไหนมีใครอยากดูฟันของพี่ชายคนนี้บ้างไหมอ้าวพี่เลยิ้มหน่อยเร็วยิงฟัน มันสวยมาก นี่ตัวอย่างของฟันที่สวยงาม พี่เซ็นไปให้6 ชั่วโมงนะ ครั้งหน้ามาอีกทีก็ครบแล้ว ถ้าเป็นไปได้พี่ขอเรื่องล้างจมูกนะลูก อ๋อ ขอบคุณครับ สรุปที่กูมาช่วยมึงเนี่ยกูได้อะไรบ้างวะนอกจากต้องมาทำตัวแบบที่ให้เด็กดูอะ ก็น่ารักเดียว จะเป็นพี่แมลงเลยนะเว้ย ที่แมลง เอาจริงๆกูมันน่ารักอยู่แล้วเปล่าวะกูเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยอะ ก็จริง แต่มึงอะเข้าใจเรื่องเมาแล้วขับจริงๆใช่ปะถ้าวันนั้นมึงขับรถไปชนใครสักคนขึ้นมาทุกอย่างมันจะแย่กว่านี้นะเว้ย ครับ พี่แมลงตูแล้ว มึง กูคิดอยู่ว่าพอจบโปรแกรมรีแฮบแล้วว่า เราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีสักประเทศปะเอาแบบประเทศใกล้ๆอ่ะ ได้ดิญี่ปุ่นเป็นไง ถ้าญี่ปุ่นก็จะมีพวก Summer Sonic Fuji Rock อะไว้ดูไลฟ์อัพกัน โอเค แต่จริงๆ กูก็ไม่ได้สนใจวงอะไรสักเท่าไหร่หรอก กูแค่อยากไปฟังเพลงแล้วก็กระโดดกอดคอกับมึงแค่นั้นเอง เบื่อจริ แล้ ง วมึงก็ทำให้สำเร็จแล้วกันในรีแฮบอะ เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย ดิว อันนี้ไว้ไหนดีอะแม่ เอาไว้สูงๆเลยลูกจะได้เด่นๆเนี่ยมันจะไม่เยอะไปใช่ไหมเนี่ยแม่ ผมว่าแค่นี้มันก็เฟสทีฟมากแล้วนะ สำหรับคนอื่นอาจจะ less is more นะสำหรับแม่ต้อง more จ้ะก็เปิดร้านช่วงคริสต์มาสอ่ะมันก็ต้องเด่นๆหน่อยจะได้ประกาศให้คนอื่นได้รู้ไงเนอะจ้า เหลือแค่ลงหิมะแล้วมั้ง แซวแม่เราอ่ะเตรียมข้างในกันตรงนี้ฝากด้วยนะ จ้า เด่นๆเลยนะเอาเด่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราช่วย จะมาไม่เห็นบอกเลยอะโทรไปก็ไม่รับ พอดียุ่งที่โรงแรมอะสัญญากับแม่ไปแล้วด้วยว่าจะมา ไม่คุยกับแม่ด้วยเหรอ แล้ว
ก่อนแม่มิวขอคอนแทคไว้ อ้าวท็อปมาแล้วเหรอลูก แม่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเหนื่อยไหมอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกล ฉันชอบชุดแม่มากเขียวแด ไม่เหนื่อย ง เลยครับแม่ ผมสัญญากับแม่ไว้แล้วว่าจะมายังไงผมต้องมาให้ได้สิครับ ขอบใจมากนะ แต่แม่ก็สงสัยนะว่าทำไมไม่มาพร้อมมิวอะเนอะ แล้วคืนนี้จะนอนที่ไหนล่ะลูก อ๋อ พอดีผมเปิดโรงแรมในตัวเมืองเรียบร้อยแล้วล่ะครับ อ้าว แล้วทำไมไม่นอนด้วยกันที่นี่ ห้องมิวก็ยังว่างนะลูก ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมไม่รบกวนดีกว่า เดี๋ยวผมช่วยแม่เสร็จผมก็กลับแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้ อืม ขับรถเข้าเมืองค่ำๆอันตรายนะ อืม หรือทำไมอ่ะนอนกับเราไม่ได้เหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่อยากนอนคนเดียวมากกว่า อุ้ย อ่ะเอาที่ท็อปสะดวกแล้วกันนะ แต่ยังไงเย็นนี้ต้องกินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะ ได้ครับแม่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารกั ไม่งอเว้ย ไอ้ ไม่ดีใจด้วยเว้ย ถ้าอยากให้นอนโดยต้องงออ่ะ ไม่ต้องล้างก็ได้ เดี๋ยวเราล้างเองท็อปไปนั่งคุยกับแม่เถอะนะ ไม่เป็นไรอ่ะ มันไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวเราทำเอง ได้มาเดี๋ยวเราล้างเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเอง แตก แตก ท็อปมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเอง ท็อปไปนั่งเล่นเถอะ จ้ะ ไปโยนกันเข้าไป ก็เราบอกแล้วเดี๋ยวเราทำเองทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างอะ ไม่ได้เชื่อใจ ก็แค่กลัวเหนื่อยไง เราขอโทษ เดี๋ยวเราซื้อให้ใหม่แล้วกัน ไม่เป็นไร แต่เราซื้อเองก็ได้ เราขอโทษนะ เรื่องโบอิงอะ ไม่เป็นไรอะมิวอยากทำอะไรมิวก็ทำเถอะ พวกนี้หมายความว่าไงอะท็อป ก็สิ่งที่มิวกำลังทำอยู่อะมันพิสูจน์แล้วว่า ยังไงมิวก็ไม่มีทางลืมเรื่องเรากับบอสตันได้อะ จะให้มันลืมง่ายๆได้ไงอะท็อป ดีดนิ้วแล้วหายเลยอย่างนี้หรอ ถ้างั้นจะคบกันไปทำไมอะถูกปะใครจะไปรู้อะวันหนึ่งมิวอาจจะกลับมาแก้แค้นเราอีกก็ได้ มิวระแวงเราก็ระแวง มันก็ไม่จบสักทีอะ เราก็เคลียร์กันไปแล้วไง เราเริ่มใหม่กันได้ไหมล่ะ ท็อปขอโอกาสเราก็ให้แล้วอ่ะ หรือท็อปไม่อยากได้แล้วอ่ะ ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่ามิว ของแบบนี้มันต้องเคลียร์ใจได้จริงๆอ่ะ ถ้ายังระแวงกันอยู่มันก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วเหมือนที่เข้าไปหลายๆ EP ก่อนอันนี้ ยังเล่นกีตาร์ตัวเดิมอยู่เลยนะ ไอ้โบ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนนะวันนี้มึงมาได้ไงเนี่ยทำไมจะมาไม่ได้ เมื่อก่อนกูยังมานั่งเฝ้ามึงประจำ เป็นไง สบายดีปะก็เรื่อยๆแหละ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่หรอก แล้วมึงอะเป็นไงบ้างวะ ได้ลองไปสมัครสจวตยัง ก็รอผลอยู่อะแต่ก็สมัครไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะอย่างมึงคงทำได้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวกูไปเตรียมตัวขึ้นเล่นก่อนนะ งั้น กูรออยู่ที่เดิมนะ
ทะเลาะกับท็อปใช่ไหม ไปไม่รอดแล้วอะแม่ ขนาดนั้นเลยเหรอ มีอะไรค่อยๆคุยกันดีไหมอ่ะ เขามาหาเราถึงที่นี่เลยนะ มิวยังลืมสิ่งที่เขาทำกับมิวไม่ได้เลยอะแม่ แต่แม่ก็ดูออกนะ ว่ามียังแคร์ท็อปอยู่ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราโกรธ แต่ถ้าเรายังรักเขา ก็คงต้อง forgive but not forget ให้อภัย แต่ก็ไม่ลืม แต่มิวว่ามิวก็ทำอย่างนั้นอยู่นะแม่ เวลาทะเลาะกันเนี่ยนะ อย่าขุดเอาเรื่องเก่าๆมาใส่กัน ไม่งั้นมันก็วนอยู่แต่ในอ่าง ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะให้โอกาสเขา เราเองก็ต้อง move on ด้วยนะ ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าจะไปกลับมันไม่ได้มันเล่นกับใจคน คุณแม่นี่ต้องเป็นครูแน่ๆเลยต้องเป็นแบบอา ไป จาร นอน ย์ม กันดี หาก ว่า ลัยอ่ะ พรุ่งนี้เปิดร้านแต่เช้า โอเค ใครรู้บ้าง เสร็จแล้วดึกไปนอนนะ ไป คิดว่าใช่อ่ะ ต้องเป็นแบบพวกแบบอาจจะเป็นอาจารย์สอนการแสดงอาจารย์มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคือวิธีการพูดอะไรแบบนี้มันเหมือนแบบใช่ สอนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครูนิเทศอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบแคสมาเล่นเป็นแบบว่านักแสดงประกอบ ขอเราค้างที่ได้ปะไม่เปลี่ยนใจอะ เรายังอยากมีโอกาสได้นอนกอดมิวอ่ะ เมื่อกี้แอบฟังเขาคุยกับแม่ปะเนี่ย ไหนบอกห้องมิวก็ยังว่าง ว่างตรงไหนเนี่ย แน่นมาก เราถามอะไรหน่อยดิมิวยังรักเราอยู่หรือเปล่า รักดิ เราก็รักมิวนะ เรารู้ว่า สิ่งที่เราทำอะเราคงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ยเล่นดีอ่ะ มิวอยากเอาคืนแล้วก็แก้แค้นเรา แต่เราอยากบอกให้มิวรู้นะว่ามิวไม่ต้องทำอะไรเราเลย แค่นี้เราก็เจ็บมากแล้ว แค่เราคิดว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้นอนกอดมิวอีกเราก็แค่ตัวเองมากพอแล้วแต่ท็อปรู้ใช่ปะว่าเราก็คงลืมเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายๆอ่ะ ถ้าวันไหนเราทะเลาะกัน เราก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้ท็อปเจ็บใจอีกอ่ะ เรารู้แล้วเราก็เข้าใจมิวมากๆอะแต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ตอนนี้เราแค่อยากให้มิวมั่นใจว่าเราทำให้มิวมีความสุขกับที่มิวให้โอกาสเรา Maybe I just need some time, some space to figure out how to give my all to you. If you give me one more try, เราขอโทษนะท็อป realize that it will เหมือนกัน just be us two. พร้อมนะครับเดี๋ยวมองกล้องเลยนะครับ เรียบร้อยครับ จริงๆมือเขาก็เหมือนเรื่องตัวเองเหมือนกันนะไม่ถึงเรื่องตัวเอง โอเคนี่นะครับเรียบร้อยครับ เห็นนะครับ ครับผมเรียบร้อยครับ นี่พาสปอร์ตเล่มแรกของกูเลยนะเว้ย
ดูดิ เล่มเก่าของกูก็หมดไปเป็นชาติแล้ว กูเคยไปญี่ปุ่นกับพ่อกูเว้ย แต่สุดท้ายกูก็ได้อยู่แค่โรงแรม กูก็นึกว่าจะได้เที่ยว เศร้าปะ โอ้ไอ้ลูกคุณหนูน่าสงสารไม่เป็นไรนะ กูเนี่ยอยากรวยให้ได้แบบมึงนะ กูอยากมีพาสปอร์ตให้พร้อม อยากมีวีซ่าให้พร้อม วันไหนกูเบื่อๆนะ กูอยากเดินไปสนามบินแล้วก็จิ้มเลยว่าวันนี้กูอยากไปเที่ยวที่ไหน โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องเงิน นี่มันชันนี่ เอา เอง ปะมึงเป็นแฟนกูอ่ะ กูทำให้ได้นะ ไม่เอากูเกรงใจ นี่มันเงินพ่อมึง เอาไว้มึงหาเงินได้เองเมื่อไหร่อ่ะ มึงค่อยมาเลี้ยงกูแล้วกัน ก็ได้เอาไว้กูจะทำโฮสเทลให้ได้กำไรเยอะๆ แล้วก็พามึงไปเที่ยวเทศกาลดนตรีรอบโลก ดีปะ เอาดิ มึงพูดแล้วนะ เปย์เก่ง ไปวงไหนดีนะ เชี่ยไฮโลมิดไมโคร เฮ้ย มีแต่เพลงที่กูชอบด้วยอ่ะ ก็ดีแล้วนี่ มึงจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนแผ่นบ่อยๆอ่ะ เชี่ยกูอยากได้มากเลยอ่ะ ขอลองไปฟังก่อนนะ หากวันนี้ได้รักเติมอีกที คงเริ่มมีกำลังคลื่นไหวหากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจฉันไว้ฉันนี้คงไม่ตามมึงร้องเสียงดังลั่นร้านไปหมดแล้ว อินอ่ะโทษครับ อยากได้อ่ะมึงก็ซื้อกลับไปฟังที่บ้านดิ โอเค ไปเลยปะ มึง วันก่อนไอ้โบยิ่งมาหากูที่ร้านอ่ะ โบอิงเหรอ อ๋อ แฟนเก่ามึงที่ทิ้งมึงไปหายท็อปอะนะ คนนั้นแหละ มึงไม่ต้องย้ำก็ได้ เขามาทำอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ แค่มาทักทาย แล้วกูต้องหึงไหม ไม่ต้อง กูกับมันเป็นแค่เพื่อนกัน โอเค ถ้ามึงบอกว่ากูไม่ต้องหึง กูก็จะไม่หึง แล้วอีกอย่างอะนะ แฟนหล่อเทสดี เต้นน่ารักแบบกูอะแฟนเก่ามึงกี่คนก็สู้ไม่ได้หรอกไปหากวันนี้ได้รักเติมอีกทีคง มีอะไรแน่เลยไม่ได้พูด เดี๋ยวผมช่วยนะเจ๊ เอาดิ มึงไปใส่ตัวนู้นปะ เจ๊ผมมีเรื่องจะบอกอ่ะ มีเรื่องอะไรเรื่องไอ้ตั้นเหรอ มันทำอะไรมึงอีกอะ พี่ตั้นเขาไม่ได้ทำอะไรผมเจ๊จริงๆ ผมจะบอกว่า เรื่องพี่ตั้นอ่ะ ผมโกหก จะโกหกได้ไง ก็กูเห็นมันถ่ายรูปโป๊มึงจริงๆอะ ผมเป็นคนบอกให้เขาทายไงส่วนเรื่องวันนั้น ผมก็เป็นคนเริ่มก่อน แล้วทำไมมึงถึงบอกว่ามันบังคับมึงอะ ก็ผมไม่อยากเอาคืนเขาอะเพราะพี่เขาทิ้งผม แต่เจ๊อย่าโกรธพี่ตั้นเขาเลยนะ เป็นเพราะพี่เขาต่างหากที่ทำให้ผมรู้ว่าผมชอบผู้ชายอะ ไม่เป็นไรเว้ย เอาที่มึงสบายใจเลย ยังไงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมึงก็ได้เป็นตัวของตัวเองละ ลองแล้วเนี่ยก็ไปให้สุดทางเลย ไอ้น้อง อะ
มาก่อนหน่อยต้องชายตัวแสบของกู มึงไม่ต้องถ่ายกูแล้วมึงถ่ายกูเยอะแล้วอะ หมดม้วนพอดี ทั้งหมดนี่มีแต่รูปมึงนะเนี่ย กูว่านะ มึงจัดนิทรรศการได้เลยนะเว้ย ไอ้พวกผู้ชายที่มึงถ่ายหลังเอาเสร็จอะ โห กูไม่ได้จะได้ด้วยคนที่กูถ่ายซะหน่อย เอ้า กูจะไปรู้ไหมล่ะ ก็พฤติกรรมมึงมันฟ้องแบบนั้นอะ เพื่อนหลังจากนี้คงมีแต่รูปมึงแล้วแหละ เพราะว่าเอากับมึงแค่คนเดียว มันอะไรขนาดนั้นเนาะเอ้ยมันแจ็คพอตแล้วแหละ มึงรู้แล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอะ คิดว่าจะไปบอสตันซะอีก มึงก็เลยไม่อยากมีแฟน ไม่อยากจริงจังกับใครใช่ปะ แต่ถ้าเป็นมึงอะก็ไม่แน่นะ มึงพูดอะไรเนี่ย มึงไม่ต้องมาหวานกูขนาดนี้ก็ได้ แค่กูช่วยเรื่องอะตอมอะมึงจะตอบแทนกูด้วยการเป็นแฟนกูอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้สัตว์ไม่ใช่ชิแต่เรื่องนั้นมันทำให้กูรู้ ว่าใครที่แคร์กูจริงๆ กูจะเฮี้ยจะหายยังไงก็ให้อยู่ข้างๆกู อย่าหลงคิดว่านี่คือความดีชนะความเขาชนะใจนะฮะอย่าคิดอย่างนั้น มึงอะมันพวกโรแมนติก ชอบเพ้อเจ้ออินง่าย เพ้อๆอะมึงคิดว่ากูเป็นแฟนกับมึงตั้งแต่น้ำแรกแล้วมั้ง เวอร์แล้วไอ้สัตว์ กูไม่ได้เพ้อเจ้อขนาดนั้น แต่มึงก็ทำให้กูเคิร์มไหมล่ะ กูก็เป็นของกูแบบเนี้ยอยากเป็นแฟนกูปะล่ะ ไม่เคยพูดกับใครว่าเป็นแฟนเลยนะ อีกไม่กี่เดือนกูก็จะไปนิวยอร์กแล้วอะมึงอยากขยับความสัมพันธ์จากเฟรนด์วิดเบเนฟิตเป็นบอยเฟรนด์ปะวะ หรือจะแค่ only friends แต่เดี๋ยวมึงก็ไปอยู่แล้วอะจะเป็นแฟนไปทำไมวะ กูแค่อยากใช้เวลาที่เหลือได้ลองรักมึงดูบ้างจะเป็นคนแรกเลยนะที่กูใช้คำว่าแฟนอะ ต้องรอแล้วไหม่ล่ะคนแรกเลยนะ อ่ะคือวันนี้ ending ถ้าเกิดมึงตอบรับแล้วใช่ปะ ไม่เว้ย กูจูบกลับทำไมวะ กูเมา We could be everything, everything, anything that we see. กูเมา We could be everything. เฮ้ย We could be everything. เอาร้านนี้ก่อนหน้านี้เขาปล่อยนี้ไม่ใช่หรอ ปล่อยเช่า VCD ใครดูทุกเรื่องจะรู้ ท็อปท็อปแบ่งของไปกินด้วยนะ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไว้เราหิวเรามากินที่นี่ก็ได้ เราลืมบอกท็อปเลยอ่ะ แม่เราจะขายห้องแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรียนจบน่าจะต้องย้ายออกแล้วอ่ะ เสียดายเหมือนกันเนาะ ห้องมันกว้างแล้วก็โลเคชั่นดีด้วยอ่ะ ก็ไม่เห็นต้องหาที่อยู่ใหม่เลยอ่ะ ก็ย้าย แกไม่อยู่กับเราก็ได้ move in บ้า move in ที่เป็นเท้าท็อปอะนะ ยังไงเราก็อยู่คนเดียวที่โรงแรมอยู่แล้วอ่ะบิวก็ไม่อยู่กับเราสิ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องด้วย เราเพิ่งกลับมาคืนดีกันนะ จะให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย ไม่เร็วไปหน่อยหรอ โอ้ย ไม่ไวไปหน่อยหรอก ยิ่งดีซะอีก เราจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไงทดแทนช่วงที่งอนกันไปอ่ะ งอนเหรอ
ตอนนั้นไม่ได้งอนเว้ย ตอนนั้นอะเราเกลียด โอ้แล้วตอนนี้ไม่งอนแล้วใช่ไหมกลับมารักเหมือนเดิมแล้วใช่ปะ แต่น้อยลงอะนะ ไม่เป็นไรเลย ถ้างั้นเนี่ย เราจะทำให้มิวเนี่ยกลับมารักเรามากขึ้น ตอนเช้านะ เราจะตื่นมาทำกับข้าวให้มิวกินทุกวันส่วนตอนค่ำเนี่ย เราก็จะพามิวไปฟิตเนส และที่สำคัญที่สุดเลยนะ เราเนี่ยนอนก่อนมิวทุกคืนเลย เอาให้ประทับใจที่สุดไปเลย แพ็กเกจนี้ เอาไงดีนะ แอบอยู่ด้วยกันเร็ว หนักใจจัง เป็นฉันเซย์เยสนะเนี่ย อยากไม่ขนาดนั้นหรอกดื้อเหรอ อ๋อยอมแล้วโอ้ยยอมแล้ว ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะมิว ขอคิดก่อนนะ จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะ ห้องท็อปอะมินิมอล ส่วนเราอะสะสมหนังสือกับต้นไม้ตั้งเยอะตั้งแยะ ท็อปจะยอมให้เราเข้าไปในสเปซท็อปหรอ มันก็ต้องหาตรงกลางด้วยกันไหมล่ะ เราจะให้เวลามิวกลับไปคิดนะ เราไม่อยากบังคับใจมิวอะเราแค่อยากใช้เวลาอยู่กับมิวเยอะขึ้นนะลองคิดดูนะ ให้กูเหรอเรื่องในโอกาสเลยวะมึง มันเกิดมึงไง กูยังไม่ได้ให้มึงเลยอะแกะด้วยดิ ชอบปะ จำได้เลยเหรอกูอยากได้ตัวเนี้ย จำได้ดิ กูเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับมึงไว้อีกเยอะอะมึงไม่รู้หรอก ขอบใจนะมึง จริงๆกูก็เกรงใจแหละ แต่กูอยากได้พอดีอ่ะ ขอได้ปะ เป็นแฟนกูอะกูเปย์มึงได้อยู่แล้ว ลองเล่นนะ สัตว์อะไรของมึงเนี่ย จ้องหน้ากูทำไม ก็เวลามึงทำอะไรแบบนี้แล้วมันดูมีแฟชั่นดีอะเวลามึงมีแฟชั่นแล้วมึงดูหล่อขึ้นอะ กูก็หล่ออยู่แล้วปะกูทำอะไรมันก็ดูหล่อตลอดแหละ แล้วแต่มึงเลยแล้วกันชมนิดชมหน่อยแล้วใหญ่มึงอะ ก็พูดสิว่ากูไม่หล่ออ่ะ กูได้ปะล่ะ หล่อครับแซน โกอิงมาทำอะไรอ่ะ กูมีเรื่องจะคุยกับมึงหน่อย แต่มาค่อยคุยวันหลังก็ได้ มึงคงยุ่งกับเพื่อนมึงอยู่อ่ะ ไม่ใช่เพื่อนครับ เจอคนนี้เข้าไปหน่อย โบอิงมันต้องเจอคนนี้ เลยนี่โบอิงนะ โบอิงนี่เลย สวัสดีครับ เลยินดีให้รู้จักครับ ครับ ขอโทษทีนะครับ ผมไม่รู้ว่าแซมมีแฟนใหม่แล้ว ไม่ได้คุยกันนะครับ กลับไปก่อนได้ปะเลย กูขอคุยกับเพื่อนกูแป๊บนึง เราไม่กลับพร้อมกันเหรอ ไปต่อบ้านกูดิ ไว้วันหลังแล้วกันมึง เดี๋ยววันนี้กูคุยกับเพื่อนเสร็จเดี๋ยวกูรีบมานะ จะมาอะไรอีกโบอิง มีแฟนใหม่แล้วอ่ะ ไม่อัปเดตให้กูฟังเลยนะ กูว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งอัปเดตกันปะมึงมีอะไรก็รีบพูดมาดีกว่า กูจะชวนไปดูอาร์ติกมังกี้อ่ะ กูเห็นเขามาเล่นที่กรุงเทพ กูจำได้ว่ามึงชอบ กูเห็นแล้ว แต่กูว่าบัตรน่าจะหมดไปแล้วมั้ง
ผื่อมึงอยากไปกูว่ากูหาได้นะ จะได้ไปดูด้วยกันเหมือนแต่ก่อนไง ตอนที่มึงชวนกูไปดูวงอะไรนะ ช่างมันเถอะมึง กูว่ากูไม่น่าไปอ่ะ กูต้องทำงาน โอเค กูดีใจนะ ที่เห็นมึงมีความสุขอะทะเลเขาดูเป็นเด็กบ้านรวย เอาอีกแล้ว แรงเอาเรื่องเลย ปั่นหัวเขาอีกแล้วปั่นหัวเขาอีกแล้ว ไม่ใช่สเปคมึงมั้ง ก็คนที่ตรงสเปคกูทุกอย่างทิ้งกูไปชอบคนอื่นเนี่ย ชอบสะใจ กูมันโง่ กูอยู่กับความรู้สึกแย่แบบนี้มาเป็นปี เคยฝัน เคยอยากทำอะไรด้วยกัน อย่างไปเที่ยวรอบโลก ดูเทศกาลดนตรี กูก็ทำมันพังหมด กูรู้นะเว้ย ว่ามึงมีคนใหม่แล้วอะกูขอยอมเป็นคนเฮี้ยเลยแล้วกัน กูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า โบอิ้งของขาดเหรอลูก เอาดี กูยังไม่อยากกลับเลยอะขอไปต่อห้องมึงได้ปะ กูว่าอย่าดีกว่าวะที่ห้องกูมีรูเมทอะไม่ค่อยสะดวกว่ะ รูมเมทหรือว่าเลวะงั้นเดี๋ยวกูไปหาที่อื่นต่อก็ได้ คืนนี้กูแค่อยากอยู่กับใครสักคนนะแค่คิดว่ามึงจะให้ความเป็นเพื่อนกับกูได้ ก็ถ้าแค่ความเป็นเพื่อนอะกูให้มึงได้อยู่แล้ว มึงมีอะไรก็ผ่ากูที่ร้านแล้วกัน มึงนี่มันน่ารักจังเลยวะไม่เคยด่ากูเลย กูถึงอยากมีมึงอยู่ในชีวิตไง ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตาม ทำอะไรกันอะ กูนึกว่ามึงกลับแล้วนั่นแหละเลย กูยังไม่อยากกลับอะรอรับมึงไปส่งที่ห้องด้วยไง ไม่ต้องก็ได้มึง เดี๋ยวกูขับมอเตอร์ไซค์กลับเองอะอีกอย่าง วันนี้กูไม่ได้กินเหล้าด้วย แล้วโบอิงอะยังไม่กลับเหรอ ยังอ่ะ ยังอยากไปต่ออยู่เลย แต่แซมไม่ยอมไปด้วย งั้นไม่ต่อที่บ้านเราปะ ไปของมึงเนี่ยเลย กลับบ้านไปนอนเถอะ ดึกแล้วนะเว้ย อย่าทำตัวน่าเบื่อดิ เกรงใจโบอิงเขาหน่อย ไม่ได้เจอกันนานไม่ใช่เหรอ เขาอยากไปต่อเข้าไปกับเขาดิ เอาไหมโบอิง บ้านเรามีสระว่ายน้ำนะผูปาร์ตี้ปะ น่าสนใจนะ เราจะได้คุยความหลังกันด้วยไง อีกอย่าง เราจะได้รู้จักเลมากขึ้นด้วย ๆ โบอิ้งเธอเป็นอะไรเธอมันของขาดแหละฉันว่าถ้ากระโดดนักว่ายน้ำชัด เฮ้ยแซน มึงไม่ลงมาเหรอวะ ไม่อะกูไม่มีเกงในเปลี่ยนอะ ไม่มีก็แก้ผ้าดิ เดี๋ยวกูกับโบอิงแก้เป็นเพื่อน อายอะไรวะ ก็เห็นกันหมดอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องอะเดี๋ยวกูใส่บ็อกเซอร์ลงก็ได้ อยากรู้ว่าเลยจะทำอะไร
ตัวให้ยากด้วย โอ๊ยปวดหัว มึงตอบคำถามกูมาดิว่ายังรักมันอยู่หรือเปล่าหรือถ้ามึงตอบไม่ได้อะลองจูบกันดูไหม ทำเฮี้ยอะไรของมึงวะ กูไม่ชอบที่มันมาป้วนเปี้ยนในชีวิตมึงแบบเนี้ยมึงก็ไปจัดการให้มันจบๆไม่งั้นกูจะจัดการเอง นี่เลถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูเนี่ย ยังไงมึงต้องเจอมันเว้ย กูก็แค่คิดว่าคนแบบมันอ่ะเปลี่ยนไม่ได้หรอก ลีลาการดูแลเอาใจขี้อ่อนของกูอะไม่แพ้ลีลาบนเตียงหรอก เกิดอะไรขึ้นอะท็อป มิวไฟไหม้รีบไปเลย เดี๋ยวก่อน อีพีหน้าตอนจบไม่ใช่เหรอ เหมือนยังไม่จบ เหมือนอะไรกันเนี่ย โบอิงไปเจอบอสตันอีก มีโรงแรมไฟไหม้ด้วย อ่ะปวดหัว ปล่อยให้เป็นเรื่องของ EP หน้าครับ ตอนจบให้เขาเซอร์ไพรส์เราแล้วกันว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผม โอเค เราพูดถึง EP นี้ก่อนดีกว่าเป็นคู่ๆไปเลยอะตอมเชื่อมง่ายดีนะครับผมอะตอมก็ได้รับบทเรียนไปแล้วเนาะก็คือตัวของนิกเนี่ยเขายอมเอาตัวเข้าแรกนะครับผมไปช่วยนะครับผมบอสตันเนาะแล้วก็ให้เพื่อจะเทสว่าจริงๆแล้วว่าอะตอมเป็นยังไงกันแน่แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้แต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายอะตอมนะคือใจจริงบอสตันคงอยากจะทำร้ายอะตอมแหละแต่มันนิกก็เตือนเอาไว้อะไรเงี้ยคอยรังบอสตันเอาไว้จนสุดท้ายเนี่ยก็คือพูดให้ข้อคิดนะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยหัวอกมันก็หัวอกเดียวกันนิกเนาะนิกเมื่อเข้าใจมาก่อนนิกก็เลยเหมือนกับว่าพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเหมือนเป็นการด่าบอสตันไกลๆเหมือนกันแหละเหมือนกันเป็นการสอน2คนไปในตัวพร้อมๆกันซึ่งแบบมันเป๊ะมันปังมากชอบทีนี้นิกพอพูดไปเนี่ยตัวอะตอมเขาเพิ่งเหมือนกับแบบเป็นแบบครั้งแรกอะเนาะของการเทิร์นเกย์เนาะบางทีมันก็ต้องแบบว่ามีการปรับตัวไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรบางทีแบบว่าเรา4ตัวครั้งแรกเราจะคิดว่าคนที่เป็นคนนั้นเป็นรักแรกของเราแต่รักแรกมันลืมยากอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่น้ำเพลงของณนนท์นะครับผม นนท์ไม่ใช่ณนนท์ดิฉันงงแล้ว โอเคพอเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเขารู้ว่าตัวเองแบบว่าเป็นยังไงเข้าใจตัวเองมากขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะตอมก็เลือกที่จะเข้าใจแล้วรู้สึกว่าอะตอมไม่ใช่คนที่แย่หรือคนที่ใส่ไม่ดีอะไรแต่มันเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องการปกปิดความเป็นตัวเองยังไม่อยากเปิดเผยความเป็นตัวเองให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรแต่พอวันนึงเราได้เข้าใจแล้วว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆกันแน่เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ด้วยความที่มีชนะติดหลังเนาะอาจจะรู้สึกผิดด้วยปนกันก็เลยได้จะไปขอโทษเนาะแล้วก็บอกกับพี่เชื่อมไว้เด็กคิดว่า EP หน้าเชื่อมคงมาเชื่อมกับแก๊งเพื่อนๆคงมาขอโทษบอสตันแหละแต่จะขอโทษไม่ขอโทษไม่เป็นไรเราว่าบอสตันน่ะ move on ไปแล้วคือเรารู้สึกว่าการตอนความรู้สึกของบอสตันตอนเนี้ยถ้าเพื่อนกลับมาคือกำไรแต่ตอนเนี้ยคือฉันรู้สึกว่าฉันโอเคละฉันเตรียมจะ move on แล้วฉันเตรียมจะไปนิวยอร์กละแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับตัวนิกอะระหว่างบอสระหว่างนิกที่เขาทำแบบอยู่ด้วยกันกับนิกเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่นิกทำให้เขาอะมันคือการแคร์มันคือการที่ไม่เคยทิ้งเขาไปไหนเลยในยามที่ลำบากเวลามีปัญหาก็ช่วยเข้ามาแก้ด้วยช่วยเอาปัญหาของเราไปเป็นปัญหาของเขาความรู้สึกคือแบบมันไม่ได้มีคนแบบนี้เยอะนะบนโลกใบนี้ตอนแรกเขาคิดว่ามีคนแบบนี้เยอะเขามีเพื่อนเขาอยู่ไงแต่พอวันนึงเขาเสียเพื่อนไปเขาเสียทุกอย่างไปเขาเสียคนรอบตัวไปมันเหมือนกับว่านี่คือคนสุดท้าย the last person น่ะที่อยู่กับเขาความรู้สึกคือมันไม่เหมือนกันแล้วนะฮะมันไม่เหมือนกับว่ามีใครมาทดแทนคนนี้ได้คนนี้คนพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่เคยรู้สึกรักใครมาก่อนเลยเขากลายเป็นว่ามันสิ่งที่นิกกำลังทำมันทำให้เขาได้รู้สึกว่าต้องเปิดใจแล้วการที่เขาอยู่แบบนี้ต่อไปอ่ะมันกลายว่าเขาจะไม่เหลือใครจริงๆแต่การที่มีนิกอยู่ด้วยมันเหมือนกับการที่เขาได้กล้าลองเปิดใจตัวเองเพื่อรักใครสักคนหนึ่งมันอาจจะดีสักกว่าก็ได้ซึ่งประโยคคำว่ากล้าเนี่ยมันกลับไปที่พี่โยตอนแรกที่เราเห็นกันเนาะพี่โยกับตัวของจำชื่อน้องผู้ชายไม่ได้น้องผู้ชายเขาชื่อทีแต่เราจำชื่อในเรื่องไม่ได้คือพี่โยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกตัวเองเหมือนกันไม่กล้าที่จะเสี่ยงเหมือนที่ตัวของแซมบอกว่าเฮ้ยยูต้องเสี่ยงบ้างสิอยากจะได้วันที่1ก็ได้นะจริงๆยูก็รู้สึกเดี่ยวเขาไม่ใช่หรอมายูต้องปิดกั้นตัวเองบางทีมีคนแบบนี้เยอะนะครับผมที่รู้สึกเดี่ยวใครสักคนนึงแล้วเลือกที่จะปิดกั้นก่อนเพราะว่ามีปมด้อยที่ไม่ดีมารู้สึกที่ไม่กล้าเปิดใจให้ใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีบางทีที่เราเคยบอกแล้วว่าเงาลึกๆของตัวเองมันเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแย่แต่ตัวเองพยายามจะทำให้ตัวเองเป็นด้านตรงข้ามสะท้อนออกมาว่าฉันไม่ได้เป็นคนแย่แบบนั้นมันเลยเหมือนฝืนความเป็นตัวเองอยู่โดยลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วว่าลึกๆเราจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีก็ได้อาจจะเป็นคนที่มีปมด้อยก็ได้เราปกปิดด้านนั้นอยู่แต่พอวันหนึ่งมันถูกสะกิดด้านนั้นขึ้นมามันก็กลัวว่าจะแบบด้านนั้นมันจะกลับมาอีกกลัวว่าเราจะเผยด้านนั้นออกมามันก็เลยปิดประตูทุกทางไว้เราสุดท้ายพี่โยก็ได้ลองเสี่ยงแล้วก็ยอมกลับไปคบกับทีดูนะครับเช่นกันตัวของบอสตันก็เหมือนกันบางทีรู้สึกว่าการได้เปิดใจกับใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขามีคุณค่ากับเราอาจจะดีสักกว่าก็ได้งั้นบอสตันไม่เคยพูดประโยชน์เลยว่าขอเป็นแฟนนี่คือครั้งแรกนั่นคือเขาคิดมาดีแล้วและเขาเปิดใจตัวเองมากพอแล้วว่านิกก็คงจะรู้แหละเพราะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ตั้งแต่รู้จักบอสตันมาบอสตันก็ไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้แต่นี่คือครั้งแรกที่มีโมเมนต์แบบนี้มันก็ว้าวในใจเนาะเหมือนที่บอสตันก็แซวแหละว่าจริงๆนิกก็รักเขาตั้งแต่ครั้งแรกก็แหละตั้งแต่เสียน้ำแรกเรารู้สึกนิกก็เป็นคนโรแมนติกแต่เราอยากจะเตือนเรื่องนิกไว้นิดนึงตรงที่ว่าใครที่ดูเรื่องของนิกไปแล้วเนี่ยบางครั้งความรักของเราโอเคนิกมันเหมือนทำความดีเนาะมันเหมือนกับโอ้โหคอยช่วยทุกอย่างคอยสนับสนุนทุกอย่างแล้วก็เอาใจเข้ามาได้มันไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ใช่ว่าความดีแล้วมันจะชนะใจคนได้ใช่มีเหมือนกันที่ความดีชนะใจคนได้แต่เรารู้สึกว่าการที่บอสตันเลือกนิกมันไม่ใช่แค่มีความดีแต่มีด้านเสน่หาด้วยมันมีด้านของแพชชั่นด้วยมันมีด้านของความรักความหลงใหลด้วยมันไม่ได้มีแค่ความแบบความดีอย่างเดียวเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าบอสตันกับนิกมีอะไรกันมาหลายครั้งแล้วก็คงจะรู้แบบว่าเรื่องของการอารมณ์เรื่องของเซ็กส์กันไปหมดแล้วคงรู้แล้วว่าคนเนี้ยถึงให้อยู่ด้วยกันเรื่องเซ็กส์ก็โอเคไม่ใช่แค่เรื่องความดีที่เขามีถูกปะเรื่องแพชชั่นบางอย่างเรื่องความเข้าใจกันหลายๆอย่างมันก็มีแล้วเขารู้สึกว่าเขาก็หลงรักคนนี้หรือหลงไหลคนนี้ด้วยเพราะมันมีหลายๆองค์ประกอบอยู่ไม่ใช่ว่าเพราะว่านิกดีแล้วบอสตันถึงรักนะฮะมันไม่ใช่แบบนั้นแต่สิ่งที่มันทำให้บอสตันรักนิกได้ก็ต้องยอมแล้วว่าส่วนหนึ่งคือความดีมันเอาชนะใจคือความหลงความชอบเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่คือมันยังไม่กระเทาะปราการด่านสุดท้ายออกมาปราการมันยังใหญ่อยู่มันยังหนาอยู่ที่มันไม่ยอมจะเปิดรับใครไปเข้าไปสู่พื้นที่ข้างในแต่พอความดีตรงนี้แหละมันคือการกระทบเปลือกปราการด่านสุดท้ายที่มันทำให้ตัวของนิกได้เข้าไปถึงใจของตัวบอสตันเพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแฮปปี้เอนดิ้งรู้สึกว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะลงตัวเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นแฟนกันด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตเขาบอกก่อนที่จะไปเรียนนิวยอร์กเนาะเดี๋ยวขอเป็นแฟนกันดูสักครั้งซิว่าจะเป็นยังไงอาจจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กก็ได้นะครับผมอันนี้บอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้บอกว่าการเป็นแฟนกันมันจะแฮปปี้เอนดิ้งมันคือแค่จุดเริ่มต้นของความรักนะครับมันมีเรื่องต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเขาอาจจะไปเจอเรื่องที่ไม่เข้ากันอีกในอนาคตก็ได้อีกคนนึงไปเรียนต่ออาจจะเจอความฝันครั้งใหม่อาจจะเจอคนใหม่อีกคนนึงได้ไปเจอความฝันครั้งใหม่หลังเรียนจบมันเป็นไปได้หมดเลยทุกๆคู่มันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตมันไม่ใช่เป็นว่าคุณรักกันวันนี้ทุกอย่างมันเหมาะสมหมดแล้วคุณจะเป็นคู่กันในอนาคตมันเห็นหลายคู่ครับไม่ใช่เป็นแบบนั้นแบบบางคู่นี่คือแบบว่ารักกันมากพ่อแม่ก็ชอบกันมากนะครับผมโอ้โหแบบรักกันสุดๆคิดถึงแผนแต่งงานแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอโตขึ้นคนนึงมีความฝันที่ต้องอยู่ที่นึงคนนึงความฝันอยู่อีกที่นึงบางทีมันไปด้วยกันไม่ได้มันจูนกันไม่ได้มันไม่โคจรมาเจอกันอีกแล้วเพราะความฝันเรามันสำคัญกว่าความรักมันก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตก็ต้องแยกจากกันเขาก็ต้องหาเป็นเส้นทางของตัวเองเป็นเลือกเจอหรือคนใหม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแบบนี้ครับความรักบางทีไม่ได้มีอะไรจีรังหรอกว่าคุณคบกับคนนี้แล้วจะอยู่ไปตลอดงั้นก็ต้องรอดูต่อไปสำหรับนิกกับบอสตันเนาะแต่วันเนี้ยแฮปปี้เอนดิ้งแน่นอนแต่ไม่รู้อาทิตย์หน้าจะแฮปปี้เอนดิ้งมั้ยนะรอดูก่อนโอเคอีกคู่หนึ่งเรย์กับแซนนะครับผมเรย์กับแซนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยคู่เนี่ยมันเป็นแค่คำพูดคำจาที่เรย์เขาใส่แซนไป EP ก่อนนั่นเองนะฮะผมก็คือใส่เต็มแล้วเขามารู้สึกผิดทีหลังตอนไปรีแฮบนะฮะพอรู้สึกดีเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าโอเคฉันต้องกลับมาขอโทษก็เลยได้เวลาเจอกันแล้วมาขอโทษกันแค่เนี้ยบางทีตัวแซนก็ต้องการแค่นั้นแหละต้องการให้เรย์มาขอโทษเขาเพราะจริงๆเขาก็ลืมตัวเรย์ไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นคงไม่ไปนั่งกินเหล้านู่นนี่นั่นทุกคืนถูกปะสุดท้ายก็คือแบบกลับมาคืนดีกันเลยตกลงว่าจะคบกันนะครับผมต่างคนต่างทิ้งกันไม่ได้มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วต่างคนต่างเข้าใจกันและกันดูแลเทคแคร์กันและกันคนหนึ่งก็เปย์คนหนึ่งก็ดูแลเรื่องอื่นคือต่างคนมันเหมือนมีจุดพอดีซึ่งกันและกันนะฮะแต่ปัญหาคือไอ้โบอิงเนี่ยมันเข้ามาทำไมมันเข้ามาเพราะรู้สึกว่าโบอิงเหมือนโบอิง EP นี้เหมือนคนอยากคนอยากคนแบบคนแบบเล่นงุ่นน่ะคนแบบพูดไงดีอะเป็นคนที่เหมือนขาดของขาดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไปยุ่งกับทุกๆคู่เลยนะครับมีความสัมพันธ์ไปหมดนะฮะจริงๆได้คุยกับพี่โจโจ้ในงานนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเปล่าหรอกพี่โจโจ้แค่อยากได้น้องม่อนมาเล่นเพราะว่าอยากจะเห็นว่าน้องม่อนถอดหุ่นถอดเสื้อแล้วเป็นยังไง อยากให้มาโชว์หุ่นในซีรีส์จริงๆก็คือเขียนบทให้บอสให้ตัวของม่อนนั่นแหละว่าพออยู่ในเรื่องเนี่ยบทของโบอิงมันก็คือต้องเป็นเหมือนกับแบบปราการไม่ใช่ปราการเป็นเหมือนกับบททดสอบบทสุดท้ายของทุกๆคู่ที่ต้องเจอกับโบอิงนะครับผมคู่แรกที่เจอไปก็คือตัวของมิวกับตัวของท็อปนะฮะก็พิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วจบไปแล้วนะฮะอันนี้คู่ใหม่คือเรย์กับแซนต่อถึงอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเจอบอสตันอีกรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงก็เรย์กับแซนก็จะประมาณนี้รู้สึกว่าความรักมันค่อนข้างจะลงตัวแล้วเมื่อแค่มีโบอิงนั่นแหละที่เข้ามาที่เหลือค่อนข้างจะแบบโอเคทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าตัวแซนเองก็รู้แหละว่าเขาขาดเรย์ไม่ได้เพราะเขาค่อนข้างจะเอ็นดูเทคแคร์เป็นห่วงนะครับผมเช่นกันเรย์ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันก็น่าจะสูญเสียคนดีๆไปคนที่เป็นห่วงฉันคนที่รักฉันคนที่แคร์ฉันคนที่อยากจะทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ได้หาง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็รู้แล้วว่าใครคือคนสำคัญของเรา
โอเคมาอีกคู่สุดท้ายเลยครับผมก็คือตัวมิวกับท็อปนะฮะมิวกับท็อปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆคู่นี้นี่คือมีประสบการณ์ตรงเหมือนกันเพราะว่าคนที่เราเป็นแฟนเก่าเราที่คบกันมานานมากๆกันเลิกกันไปเนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าเราให้อภัยเขาไม่ได้เรารู้สึกว่าเรา forget ไม่ได้แล้วเราก็ forgive ไม่เรา forgive ได้แหละแต่เรา forget ไม่จริงๆแล้วการที่ forget ไม่ได้มันกลับมาทำร้ายเราเลยเข้าใจความเป็นมิวมากๆบางทีเราโดนทำร้ายอะไรครั้งหนึ่งครับมันหนักๆครับมันไม่มีผลต่อหัวใจมากๆอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องลืมนะครับผมเราลืมไม่ได้หรอกมันยังจำอยู่แบบนั้นแต่เหมือนที่แม่เขาพูดเลยว่าบางทีอ่ะเราไม่ต้อง forget นะแต่เรา forgive แล้วเรา move on แล้วเราไปต่อเราเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้แล้วปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่พยายามจะเอาเรื่องที่เรายังจำอยู่ฝังใจเนี่ยมาทำร้ายกันละกันปล่อยไปแต่ถ้ามันเกิดขึ้นอีกมันทำซ้ำอีกอ่ะเราค่อยพิจารณาตัวเองว่าเราควรจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไหมควรจะ move on หรือ move out ออกมาไหมแล้วว่าอันนี้ต่างหากคือสิ่งที่มันควรจะเป็นนะฮะเรื่องนี้พอจะเข้าใจมากๆเพราะว่าแฟนเราก็ทำไม่ดีกับเราไว้หนักพอสมควรเหมือนกันแล้วเราก็ให้อภัยมาครั้งหนึ่งแล้วก็ move กันต่อไปความสัมพันธ์ก็ดำเนินต่อมาแล้วก็ไปเจอความผิดอีกครั้งหนึ่งซึ่งความผิดครั้งเนี่ยมันทำให้เราระแวงมากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอีกแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราคบกับเขาต่อมันจะมีแต่ความหวาดระแวงแม้เขาจะพิสูจน์ตัวเองขอโทษแค่ไหนพยายามจะกลับแค่ไหนก็ตามแต่ความรู้สึกเขาภาพในหัวมันจะเป็นแบบนั้นอยู่มันฝังอยู่ในความรู้สึกแล้วว่าถ้าเรายังคบกันต่อไปมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วเราจะระแวงแล้วถึงให้คบกันต่อไปไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเราก็ไม่สามารถจะลืมได้แล้วเราก็จะระแวงเขาทุกครั้งมันเป็นความรู้สึกคล้ายๆกับมิวอะที่มันเกิดขึ้นกับตัวท็อปซึ่งสิ่งที่ท็อปพูดกับสิ่งที่แฟนเก่าเราพูดมันคล้ายๆกันเลยนั่นคือประโยชน์ที่เหมือนกับว่าถ้าเราคบกันต่อไปแบบนี้แล้วมันจะเกิดความระแวงกันน่ะเราว่ามันคือการให้อภัยที่ไม่จริงหรอกเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ไม่ต้องคบกันต่อไปดีกว่ามันควรต้องจบกันแค่นี้เป็นประโยชน์ที่ทำให้เราสะอึกเหมือนกันแล้วว่ามิวก็สะอึกนะฮะเพราะมิวรู้สึกว่าคือมิวอ่ะให้อภัยท็อปมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกที่จะกลับมาแก้แค้นใหม่อีกรอบคล้ายๆกับการที่แบบว่ามีโบอิ้งเข้ามาส่วนหนึ่งเพราะว่าไปรู้ทีหลังว่าตอนแรกจะดีอยู่แล้วแหละแต่อยู่ดีไปเจอว่าเฮ้ยท็อปขนาดแกไม่มีชั้นแกก็มีโบอิ้งมาแก้ขัดนี่หว่ามันรู้สึกมันทำให้ความรู้สึกโกรธไปไม่หายมันก็จะใช้ความโกรธนั้นเป็นแบบเชื้อเพลิงในการทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันและทะเลาะกันต่อซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าจังหวะหลังที่เขาไปคุยกับโบอิ้งแล้วมาเอาคืนท็อปเนี่ยมันคือความโกรธล้วนๆนะฮะมันไม่ใช่ความรู้สึกของการที่แบบอยากเอาชนะหรืออะไรมันคือความโกรธเพราะความโกรธมันเลยลืมมันเลยขาดสติไปมันเลยขาดว่าเฮ้ยเราเพิ่งให้อภัยเขาเองนี่นาอยู่ดีเรามาโกรธเขาอีกแล้วมันพอความโกรธมันไม่ได้เป็นเรื่องของการให้อภัยหรือเรื่องของการที่อยากจะแก้แค้นแล้วมันทำให้มันมีแต่ความแก้แค้นแล้วไม่ใช่เรื่องของการให้อภัยแล้วมันทำให้ตัวท็อปเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยยูมันเกินเรื่องเกินราวแล้วถ้ายูจะจบจริงๆยูจบดีกว่ายูอย่ามาทำแบบนี้ไอไม่ชอบมันเป็นฟิลแบบนั้นนะฮะซึ่งตัวท็อปเองเขาก็ผ่านคนมาเยอะแล้วล่ะเขามีแฟนมาหลายคนเขารู้ว่าเขาต้องเดินเกมยังไงเขารู้ว่าสิ่งนี้มันคือเป็นอะไรเขาถึงกล้าพูดกับตรงๆว่าถ้าสุดท้ายมันคบกันไปแล้วไปไม่รอดแบบเนี้ยก็ไม่ต้องคบกันดีกว่าก็จบไปดีกว่ามันเลยเป็นจุดที่มันสะอึกตัวมิวเหมือนกันมิวก็ยังทำให้ลังเลเนาะแล้วพอมาเจอประโยคสุดท้ายคือตัวท็อปเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากนอนด้วยมันเหมือนกับมันก็จริงๆก็เป็นทริคของท็อปนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาคงไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆหรอกแต่เขาแค่รู้สึกเขาพูดประชดประชันนะเพราะว่าเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเวลาถ้าสมมติว่าคุณ move on หรือคุณให้อภัยได้ไม่จริงฮะแล้วคุณยังอยู่กับเรื่องเดิมๆวนกลับมาเรื่องเดิมอีกฝั่งหนึ่งคือสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งคือตัวท็อปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ยังไงในเมื่อคุณยังไม่ให้อภัยฉันเลยมันจะต่าง nervous ครับมันจะต่างกังวลกันและกันคิดมากกันและกันอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายมันคือการเป็นว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องคบกันดีกว่าคบไปก็คิดมากเราว่าความรู้สึกแบบเนี้ยเข้าใจนะเพราะมันเคยเกิดขึ้นกับแฟนเราเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าก็เราลืมไม่ได้ถ้าเรายังลืมไม่ได้คบกันต่อไปมันก็คิดมากฉันทำทุกอย่างแล้วฉันทำทุกวิธีทางแล้วแต่มันเหมือนกับก็ยังเอาชนะหรือลบล้างสิ่งที่มันอยู่ในหัวเธอไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเราว่าคบกันไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีมันมีแต่ทะเลาะกันก็เลิกคบกันดีกว่าซึ่งสิ่งเนี่ยมันทำให้เรากลับมาคิดในตอนที่เราผ่านเรื่องราวนั้นมาหลายปีว่าณวันนั้นเราควรให้อภัยหรือเปล่าเราควรไปต่อไหมแล้วก็คุยกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าโอเคมันไม่ควรไปต่อจริงๆแหละแม้จะรักเขาขนาดไหนก็ตามแต่สุดท้ายถึงให้เราให้อภัยเขาความทรงจำแบบนั้นมันก็ยังกลับมาทำร้ายเราอยู่เพราะฉะนั้นเราลืมมันไม่จริงๆเพราะฉะนั้นเราลืมมันไม่จริงเราควรจะ move on แล้วเราคิดว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคนดีๆอีกเยอะเราไปเจอคนดีๆข้างหน้าดีกว่า
แม้วันนี้ยังไม่ได้มีใครจริงๆนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่าเราก็ถ้าให้กลับไปคบเขาเหมือนเดิมตอนนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วถามว่ากลับไปได้ไหมตอนนี้รู้สึกว่าได้แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลามันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วมันเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วไอ้ความผิดที่มันเกิดขึ้นในครั้งนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าพอเราเข้าใจโลกมากขึ้นมันอาจจะทำให้รู้สึกมองโลกเปลี่ยนไปแต่หากว่าถ้ากลับไปคบเขาใหม่แล้วจะเป็นยังไงแล้วว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเองและเดินออกมาแล้วครับผมมันมีโลกของกันและกันที่เติบโตขึ้นโดยที่จังหวะที่เราโตขึ้นมาเราไม่เรียนรู้ซึ่งกันและกันการจะกลับไปคบกันใหม่มันก็ต้องอยู่ที่ความยอมใจทั้งสองฝ่ายหรือมีโมเมนต์อะไรสักอย่างนี้จะพาเราสองคนมาเจอกันซึ่งมันอาจจะไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วเราก็เชื่อว่าถ้ากลับไปคบกันเราก็ยังระแวงเรื่องเดิมๆอยู่อีกหลายๆเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เข้าใจตัวของมิวมากๆว่าถ้าเขาไม่ตัดให้ได้จริงๆการจะคบกันต่อไปมันลำบากมากถึงให้ตัดได้แล้วคุณ move on ต่อไปคุณก็ไม่สามารถจะเอาเรื่องนั้นมาคุยกันได้อีกนะมันควรเป็นสิ่งสุดท้ายที่ขึ้นมาทำร้ายกันนะมันก็เลยควรจะปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ของเราเราเข้าใจเพราะว่าเราเคยให้อภัยมาครั้งนึงแล้วอยู่ดีมาเจอครั้งที่2ไงมันก็เลยไม่ไหวจริงๆแต่อย่างของมิวเขาเพิ่งเจอครั้งแรกเนาะแต่ก็ถ้าสมมติอนาคตต่อไปเจอแบบนี้อีกหรือเจอท็อปทำแบบนี้อีกเราเชื่อว่ามิวก็จะตัดแหละเลยก็คงจะรู้สึกว่ามันความระแวงที่ถ้าเป็นเรื่องเดิมๆมันจะกลายเป็นว่าความระแวงนี้มันจะกลายเป็นฝังรากลึกเข้าไปในใจแล้วมันจะไม่สามารถจะรักษาได้ง่ายๆแล้วงั้นแล้วมันจะติดไปหาคนต่อไปด้วยนี่แบบรับประกันเลยเพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยเกิดเวลาคุยกับคนใหม่ก็ยังมีเรื่องเดิมๆที่ยังระแวงอยู่นะฮะก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือธรรมชาติของคนมากๆแล้วว่าทุกคนก็เป็นแบบเนี้ยฮะแต่พอสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเราต้อง move on แล้วก็ move เลยแต่ถ้าเราให้อภัยใครแล้วครับเราควรปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเราว่าสิ่งนี้ต่างหากที่เรารู้สึกว่าเราได้จากมิวกับท็อปนะเราว่าเพราะนั้นมิวมันไม่ควรไปกลับมาถ้าคุณจะให้อภัยก็ให้อภัยเลยถ้าคุณไม่ให้อภัยคุณไม่ต้องให้อภัยหรือว่าคุณจะให้อภัยก็ได้แต่คุณไม่ต้องคบกันเป็นแฟนก็แล้วแต่คุณนะฮะแบบบางคนอาจจะให้อภัยไงแต่เขาก็เป็นแฟนต่อไปไม่ได้แบบพี่อย่างเงี้ยให้อภัยแต่เขาก็เป็นแฟนต่อไปไม่ได้แบบเป็นเพื่อนกันได้เป็นเฟรนด์ชิพกันได้มีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันได้ทุกวันนี้ยังเหมือนเป็นครอบครัวกันเลยดูแลกันเหมือนเป็นครอบครัวยังติดต่อกันแบบบ้างบางครั้งแต่พ่อแม่ยังติดต่อกันอยู่เลยความรู้สึกคือมันเป็นแบบนั้นนะฮะมันก็เลยไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ของการที่เราเลิกเป็นแฟนกับคนที่ทำร้ายเราแล้วมันจะคบกันอีกไม่ได้เลยมันก็คบกันได้แต่มันก็มีสเตตัสที่มันมี boundary หรือมีเส้นกั้นระหว่างความสัมพันธ์นะไม่ใช่แบบว่าจะคบกันได้เหมือนเดิมทุกๆอย่างมันคงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นความรู้สึกคือถ้าเลือกให้อภัยแล้วก็คงจงไปต่อครับผมแล้วก็เลือกแล้วก็คอยดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงปล่อยเป็นเรื่องอนาคตดีกว่าถ้ากลับไปกลับมามีแต่ทำให้เราแวงกันเพราะอีกฝ่ายหนึ่งแทนที่เขาจะมาง้อเราขอโทษเรากันเขาก็ระแวงเราตามขึ้นมาด้วยนะครับผมก็ระวังตรงนั้นละกันสำหรับคนอื่นที่แบบว่ารอแบบดูคู่ท็อปมิวนะเราคิดว่ามันน่าจะให้ความรู้สึกที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเจอความรู้สึกแบบนี้เหมือนท็อปกับมิวเหมือนกันทีนี้พอในพูดของท็อปกับมิวเนี่ยพอมันเกิดแบบเนี้ยเราว่ามิวก็น่าจะเข้าใจหลายๆเรื่องมากแล้วแหละเพราะสิ่งที่ท็อปพูดมันก็สะกิดใจมิวเยอะเหมือนกันแล้วมิวก็เป็นคนที่จะไปตัดกับโบอิงเองด้วยนะครับผมก็เลยที่จะบอกว่าฉันเข้าใจโบอิงแล้วว่าแกต้องการทำให้ฉันแค่เขวเพราะนั้นพอฉันเข้าใจแล้วปุ๊บเนี่ยแต่โบอิงมันก็มั่นเนาะไม่อยากคุยกับเธอละเพราะว่าคุยกับเธอไปเธอมันโง่เดี๋ยวเธอก็โดนท็อปจัดการมาอีกคือแบบมันก็มั่นไงแม้จุดประสงค์มันจะมาแบบที่ตัวของมิวพูดก็จริงแต่มันก็มีความมั่นของมันอยู่ว่าฉันเดินจากไปโดยที่แบบว่าฉันไม่ได้แพ้ฟีลแบบนั้นก็ต้องรอดูแล้วกันว่า EP จบจะเป็นยังไงนะฮะผมแต่ท็อปนี่ผมก็ตัวท็อปจริงนะขนาดท็อปที่เขายอมก้มกราบยอมอ้อนวอนยอมให้ทุกอย่างแล้วว่าเป็นเราก็ต้องยอมแหละขนาดนี้แล้วจะมาแบบแข็งอยู่มันก็ไม่ไหวแล้วมันก็ต้องมีความอ่อนระทวยกันบ้างเขาอ้อนขนาดนี้โอเคเอาไว้ดูกันต่อนะครับ EP จบนะครับผมกับ Only Friends เพื่อนต้องห้ามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้สื่อช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนจบครับกับ Only Friends เพื่อนต้องห้ามวันนี้พี่แฮปไปก่อนนะครับบ๊ายบาย